วันนี้เราจะพูดถึง LNG นะครับหลายๆคนอาจจะได้ยินอาจจะสงสัยว่าคืออะไร LNG ก็คือ Liquid Natural Gas การนำเอาก๊าซธรรมชาติมาเก็บในรูปแบบของเหลวโดยวิธีการลดอุณหภูมิลงมาให้เหลือติดลบ162องศาที่แรงดัน1บรรยากาศนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาชนะที่ใช้ในการกักเก็บเนี่ยครับก็จะต้องเป็นภาชนะที่เขาเรียกว่า Cryogenic หรือภาชนะที่ใช้กักเก็บของเหลวที่ติดลบโดยลักษณะของภาชนะที่ใช้ในการกักเก็บตัวนี้ก็จะเป็นภาชนะที่เป็น2ชั้นในเนี่ยก็จะมีการห่อด้วยฉนวนและมีการดึงสุญญากาศระหว่างผนังชั้นนอกกับชั้นในซึ่งคุณภาพของตัวภาชนะที่ใช้กักเก็บเนี่ยครับก็จะต้องมีมาตรฐานต่างๆในภาคอุตสาหกรรมที่ใช้กันทั่วโลกก็ที่จะเป็นยอมรับก็จะเป็นตัว ASME หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ECE หรือถ้าทางเป็นก็จะเป็นเกาเบี้ยวของจีนหรือว่าถ้าเป็นของไทยก็คือต้องผ่านมาตรฐานมอก.นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าอุปกรณ์ภาชนะกักเก็บตัวนี้ไม่ได้มาตรฐานความร้อนจากข้างนอกเนี่ยสามารถแผ่เข้าไปข้างในได้ทำให้ก๊าซเนี่ยเกิดการขยายตัวซึ่งก๊าซธรรมชาติ LNG เนี่ยสามารถขยายตัวเป็นก๊าซธรรมชาติที่เป็นลักษณะของก๊าซได้ถึง600เท่าแล้วถ้าเกิดภาชนะที่กักเก็บไม่ได้มันก็จะเกิดการโบกออกจากภาชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณการกักเก็บของ LNG ก็จะน้อยลง LNG กับ CNG เนี่ยคือตัวเดียวกันเลยก็คือเป็น natural gas แต่ต่างกันที่ภาชนะที่ใช้ในการกักเก็บ CNG ย่อมาจาก compressed natural gas ก็คือแก๊สธรรมชาติอัดนั่นเองคือเราเอาก๊าซธรรมชาติออกมาเนี่ยอัดไปเก็บในภาชนะที่แรงดันสูง 200-300 บาร์ในการกักเก็บซึ่ง CNG บ้านเราเนี่ยก็คือถังภาชนะเนี่ยจะต้องหนาประมาณสัก7มิลเพื่อเก็บแรงดันสูงถึง 200-300 บาร์ได้ในการเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีความอันตรายก็คือแรงดันที่สูงเมื่อเกิดการรั่วไหลหรือการระเบิดออกมาเนี่ยภาชนะตัวนี้จะกลายเป็นคล้ายๆกับตอร์ปิโดบกและการระเบิดลูกหนึ่งซึ่งเมื่อมีแรงดันที่ดันเข้ามาเนี่ยเหมือนที่เราเห็นในข่าวถัง CNG เนี่ยสามารถทะลุบ้านได้ถึง5หลัง10หลังเลยเหมือนกันที่เวลาถ้าเกิดรั่วขึ้นมาตรงนี้เหมือนกันก็คือมันจะเป็นแรงดันสูงมากเป็นก๊าซตัวเดียวกันแต่เพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีการกักเก็บโดยการลดอุณหภูมิลงมาให้เหลือติดลบ162องศาแล้วก็ย่อขนาดของก๊าซลงมาที่600เท่าในการเก็บยกตัวอย่างเช่นคือก๊าซธรรมชาติ600กิโลกรัมเราสามารถเก็บมาในส่วนของที่เป็น LNG ที่1กิโลกรัมได้นะครับตรงนี้มันก็อยู่ที่การกักเก็บและการใช้งานเอาไปใช้นะครับครับความปลอดภัยของในการเก็บที่เป็น LNG เนื่องด้วยถังที่เป็นไคลโอเจนิกเก็บมาที่อุณหภูมิติดลบเนี่ยครับที่แรงดันปกติเนี่ยก็คือติดลบองศาที่แรงดันประมาณ1บาร์นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถังที่กักเก็บเนี่ยเราจะมีการเซฟตี้วาล์วของตัวถังไคลโอเจนิกนะครับผมก็ตั้งแต่ที่ประมาณ8ถึง19บาร์ที่เป็น first safety valve นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดของถังที่กักเก็บซึ่งตัวเนี้ยเมื่อแรงดันในถังเกินที่19บาร์ก็จะมีการเว้นแก๊สออกมาจะมีการระบายแรงดันของไอที่เกิดขึ้นนะครับผมทำให้เป็นการเซฟตี้ตัวถังที่ใช้ในการกักเก็บได้อยู่แล้วไอที่ระเหยออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะพุ่งขึ้นสู่อากาศทั้งหมดถังที่กักเก็บอะครับแรงดันข้างในถังเนี่ยยังไงก็มากกว่าแรงดันของบรรยากาศโอกาสที่จะเกิดการย้อนแบ็คไฟร์กลับเข้าไปในถังให้เกิดการระเบิดเนี่ยมันโอกาสเป็นไปได้ 0% อยู่แล้วไม่มีทางโอกาสที่จะเกิดไปได้นะครับ LNG เนี่ยจะเป็นคุณสมบัติของการติดไฟเองได้ด้วยเลเวล LEL แล้วก็ HDL อยู่ที่ประมาณ 5-15% อุณหภูมิติดไฟได้ด้วยตัวเองสูงถึง645องศาก็หมายความว่าถ้าเป็นแก๊สรั่วออกมาแล้วมีความร้อนสูงถึง645องศาเนี่ยเขาถึงจะจุดไฟติดตัวเองได้โอกาสที่จะการติดไฟเองโดยที่เป็นของ LNG เนี่ยค่อนข้างจะน้อยเลยเพราะว่าเมื่อเทียบปริมาณเวลารั่วออกมาเทียบกับอากาศข้างนอกยังไงปริมาตรก็คือต่ำกว่า 5% อยู่แล้วเพราะอย่างนี้โอกาสที่ LNG จะติดเองได้เนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของความปลอดภัยของการใช้ LNG ตัวนี้ครับก็คือจะมีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงความเสียหายต่อบริเวณโดยรอบจะน้อยมากวิธีการเมื่อเกิดความรั่วของ LNG แล้วก็คือเราปิดวาล์วทั้งหมดไว้แล้วปล่อยให้ LNG เนี่ยลอยระเหยสู่อากาศทั้งหมดก็เพียงพอแล้วโดยที่ลดความเสียหายกับตัวอื่นที่เกิดขึ้นได้นะครับ
เราจะมาพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างเชื้อเพลิงที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมว่าทำไมถึงควรจะเปลี่ยนมาใช้เป็น LNG ตอนนี้เชื้อเพลิงหลักๆของที่เราใช้กันอยู่นี้ก็คือจะเป็นน้ำมันดีเซลกับตัวก๊าซ CNG นะครับผมที่ใช้วิ่งกันอยู่ในภาคขนส่งรถบรรทุกนะตอนนี้เพนพอยต์ของตัวรถบรรทุก CNG ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือราคาก๊าซค่อนข้างจะสูงแล้วก็วิ่งงานได้ค่อนข้างจะต่ำความหมายก็คือว่า1แพ็คของ CNG ที่8หลอดตัวนี้สามารถวิ่งได้อยู่ประมาณสัก400ถึง500กิโลเมตรก็ต้องเติมแล้วเติมทีนึงใช้เวลาถึงประมาณ30นาทีในการเติม8หลอดให้เต็มสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือถัง CNG ที่กำลังจะหมดอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการที่ใช้รถ CNG อยู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อถังหมดอายุก็จะมีทางเลือกก่อนอันนี้อยู่แค่2ทางอันดับแรกก็คือกลับมาใช้ CNG ก็คือเปลี่ยนถัง8หลอดอีกทีนึงอีกหนึ่งแบบก็คือยกเครื่องเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันดีเซลซึ่ง LNG เนี่ยจะเป็นพลังงานทางเลือกที่3สำหรับอันดับแรกก็คือผู้ที่ใช้รถ CNG อยู่แล้วในการเปลี่ยนของถัง8หลอดเนี่ยก็จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ซึ่งการเปลี่ยนมาใช้ LNG เนี่ยงบประมาณในการเปลี่ยนถังก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 350,000 ถึง 400,000 โดยประมาณก็คือเสียเงินอีกประมาณสักเท่าตัวหนึ่งแต่สามารถใช้งานได้ยาวกว่าเพราะตอนนี้รถ CNG อะครับผมทางปั๊ม CNG ก็ทยอยปิดตัวลงไปเรื่อยๆสุดท้ายในประมาณปี 2026 ก็จะเหลือประมาณปั๊ม CNG ที่จะอยู่ในแนวท่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ใช้รถ CNG อยู่ก็จะต้องเลือกรูทที่จะวิ่งในแนวท่อเท่านั้นถึงจะมีที่เติมได้อัตราประหยัดของ CNG ตรงนี้แล้วเราลองมาเปรียบเทียบกับรถดีเซลที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ซึ่งรถดีเซลเนี่ยตอนนี้เราก็จะใช้อยู่ประมาณสัก 3-3.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมโดยอัตราประหยัดอยู่ที่ประมาณนี้ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันดีเซลที่กำลังจะขึ้นไป2ปี 2024 นี้ก็คือที่ประมาณ33 บาทที่รัฐบาลจะซับซิไดซ์ให้คงที่อยู่ที่33 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของผู้ใช้รถดีเซลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-11 บาทต่อกิโลเมตรเห็นไหมครับว่าอัตราการใช้ของตัวน้ำมันดีเซลเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้ว CNG เนี่ยถ้าวิ่งได้2กิโลเมตรต่อ1กิโลกรัม CNG เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการใช้ CNG ก็จะอยู่ที่ประมาณ9 บาทถึง9 บาท 50ต่อกิโลเมตรใช่ไหมครับผมซึ่งราคา LNG เนี่ยเราจะล้อตามราคาของฟูลไพรซ์ของปตท.ที่ประกาศล่วงหน้าครั้งออกมาบวกค่าการจัดการเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก23 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัม LNG เพราะฉะนั้นเนี่ย LNG เนี่ยถ้าวิ่งได้3ก็จะอยู่ที่ประมาณ8 บาทเห็นไหมครับว่าค่าอัตราเชื้อเพลิงต่อ1กิโลเมตรของ LNG เนี่ยก็จะประหยัดกว่า CNG ไปอย่างน้อย 10-15% อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับทางน้ำมันดีเซลเนี่ยก็ประหยัดไปถึง 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกของทางผู้ประกอบการขนส่งเมื่อเปลี่ยนมาใช้ LNG แล้วเนี่ยครับผมก็จะมีความประหยัดเชื้อเพลิงต่อเดือนไปได้เยอะอยู่พอสมควรถ้าจะมองให้เห็นภาพง่ายๆก็คือถ้าเป็น CNG การใช้งานที่ประมาณสัก 10,000 กิโลเมตรต่อเดือนซึ่งค่าใช้จ่ายที่แก๊สก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 100,000 บาทต่อเดือนถ้าเปลี่ยนมาใช้ LNG เนี่ยก็จะลดค่าใช้จ่ายลงมาเหลือประมาณสัก 85,000 ถึง 90,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประหยัดไปได้เดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับการติดตั้งที่ประมาณสัก 300,000 ถึง 450,000 ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2 ปีถึง 2 ปีครึ่งก็จะมีการคืนทุนได้อย่างรวดเร็วนะครับผม